สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้นะคะเอาของว่างจากหม้อทอดนะคะไร้น้ำมันและอร่อยนะคะซึ่งเหมาะสำหรับการลดน้ำหนักอย่างยิ่งนะคะถึง3สูตรด้วยกันนะคะมาฝากเราไปดูสูตรแรกกันเลยค่ะกล้วย1ผลนะคะเป็น3อันเนาะเดี๋ยวเราดูกันค่ะอันนี้จะเป็นกล้วยกรอบๆนะคะสามารถทานกับน้ำผึ้งก็ได้นะคะหรือจะทานเปล่าๆก็ได้นะคะกรอบมากบอกเลยนะคะเดี๋ยวเราดูกันนะคะเราจะแบ่งอย่างนี้นะ1 2 3นี่นะคะแบ่ง3อันอย่างนี้นะคะเสร็จนะคะเดี๋ยวเราจะบี้กันนะคะเราใช้นะคะถุงพลาสติกในการบี้นะทีนี้นะคะเราเอามาเรียงกันอย่างนี้ให้ติดกันนะคะแล้วนะคะเราจะใช้ถุงอีกอันหนึ่งทับนะคะแล้วใช้นี่นะคะค่อยๆรีดนะค่อยๆรีดนะคะได้ในลักษณะอย่างนี้นะคะนี่นะคะปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะแตะลงกับกระดาษกันนะคะทีนี้เราค่อยๆลอกนะลงค่ะปึ๊บนะให้มันติดกันก็ได้เนาะนะคะเพราะยิ่งแบนนะคะถ้าเกิดใครยังหนาไม่กรอบพอเนี่ยเราก็สามารถที่จะเพิ่มได้นะคะเพิ่มเวลาได้นะคะนี้นะคะเราก็จะใช้งาขาวและงาดำกันค่ะเราใส่2 งาเลยนะเพื่อผลประโยชน์2 ต่อว่ามันค่ะเดี๋ยวเราเข้าหม้ออบกันนะคะเข้ากับหม้อทอดไร้น้ำมันกันนะคะโดยที่เราจะใช้ไฟที่180 องศานะคะเป็นเวลา12 นาทีค่ะเราก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะดูใกล้ๆนะคะตัวมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราแซะแล้วก็เอาไปจัดจานกันนะคะโดยแซะอย่างนี้นี่นะคะใช้มีดออกมานะคะก็จะเป็นลักษณะค่ะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะเดี๋ยวเราไปสำหรับคลิปนี้นะคะ
กล้วยให้ละเอียดเลยนะคะบดกล้วยจนได้ลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะให้ใส่ไข่ไก่นะคะ1 ฟองให้เข้ากันนะคะแป้งอัลมอนด์นะคะอีกครึ่งช้อนชาค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะมันก็จะได้ในลักษณะอย่างนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะใส่โยเกิร์ตลงไปนะคะโยเกิร์ตนะคะ2 ช้อนโต๊ะค่ะตอนนี้จะใส่กลิ่นวานิลลาก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะมันก็จะได้ในลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะทีนี้นะคะตรงนี้นะคะเพื่อนๆสามารถที่จะใส่ผงช็อกโกแลตหรืออะไรก็ได้นะอันนี้จะไม่ใส่เราใส่ในถ้วยเลยค่ะถ้วยฟอยล์เราเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันกันเราไม่ต้องทอดนะคะแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปรอบแรกนะคะ160 องศาก่อนนะคะเป็นเวลา5 นาทีค่ะหลังจากนั้นนะคะเอาออกมาแล้วก็ใส่หน้าเป็นท็อปปิ้งกล้วยไปอีกนะคะเราใส่ไปเลยค่ะ5 นาทีค่ะทีนี้เราเอามาออกกันนะมันก็จะเห็นลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมคะหลังจากนั้นค่ะเราใส่ท็อปปิ้งของเราไปค่ะในที่นี้ก็คือกล้วยนะคะเอาละเราเอาเข้าอบกันต่อนะคะอีก3 นาทีค่ะไฟ160 องศานะมาดูกันนี่น่ากินขนาดไหนนะค่ะทั้ง3 สูตรเนี่ยทำให้เรานะคะอร่อยและมีประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะและสามารถช่วยลดน้ำหนักตัวนะคะลดพุงเราได้นะคะไม่ว่าคุณจะทานอาหารว่างนะคะขนมพวกนี้ระหว่างมื้ออาหารหรือมองหาขนมของว่างที่แสนอร่อยนะคะเพื่อสนองความอยากของคุณของว่างเหล่านี้นะคะจะต้องถูกใจแน่นอนค่ะขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะลองไปทำกันดูทำแล้วอร่อยอย่างไรมาเม้นบอกกันมั่งนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ